สวัสดีครับนิยายเสียงเรื่องนี้มีลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์อะไรบางอย่างเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินและผู้แต่งด้วยนะครับขอเชิญรับฟังกันอย่างมีความสุขทุกท่านขอบคุณมากๆครับบทที่6บ่าวรับใช้วังบูรพาตลอด 3-4 วันที่ผ่านมาบ้านสกุลหยวนมีแต่เรื่องวุ่นวายไม่หยุดหย่อนตั้งแต่เรื่องคุณหนูลั่วหนีงานแต่งงานซ้ำยังหายตัวไปอย่างปริศนาบรรดาบ่าวรับใช้ในบ้านก็พลอยวุ่นวายไปด้วยเพราะทุกคนในบ้านถูกท่านหยวนสอบปากคำทีละคนซึ่งกว่าจะครบทุกคนก็ใช้เวลาถึง2 วันชิงไม่ได้ติดตามว่าเรื่องสืบหาคุณหนูลั่วไปถึงไหนเพราะมัวแต่นอนสมพิษไข้พออาการล้าวระบมดีขึ้นท่านพ่อบ้านจงเป่าก็มาพบนางถึงในห้องพักในตอนรุ่งเช้าท่านพ่อบ้านเห็นหน้าคนที่มาเคาะประตูห้องชิงก็รู้สึกแปลกใจไม่น้อยปกติพ่อบ้านจงเป่าจะถือตัวน้อยครั้งที่เขาจะลงมาที่เรือนของบ่าวรับใช้ข้ามาเยี่ยมนะเจ้าเป็นอย่างไรบ้างได้ยาที่พี่ฟังเอามาให้รวมทั้งได้พักฟื้นข้าดีขึ้นแล้วขอรับชิงตอบไปตามตรงนึกแปลกใจไม่น้อยที่อยู่ท่านพ่อบ้านจงเป่ามาพบนางแต่เห็นสีหน้าของจงเป่าที่ดูเหมือนคนแบกความทุกข์เอาไว้นางก็อดถามไม่ได้ท่านพ่อบ้านมีธุระอะไรหรือเปล่าถึงมาหาข้าถึงที่นี่ข้ามีเรื่องสำคัญที่ต้องคุยกับเจ้าเรื่องอะไรหรือขอรับชิงทำหน้าสงสัยแล้วพ่อบ้านจงเป่าก็เอ่ยขึ้นเรื่องชางฟู่เข้าไปคุยข้างในกันเถอะพ่อบ้านจงเป่าเอ่ยเสียงเครียดแล้วคอยจับปฏิกิริยาของเจ้าหนุ่มน้อยนามชิงเทียนที่ดูจะสนิทกับลูกชายของเขาเป็นพิเศษชิงจึงหลบทางให้ท่านพ่อบ้านเข้ามาในห้องพี่ฟู่ไปเอาม้ามาแล้วหรือขอรับถึงจะรู้เรื่องแต่ชิงก็ยังแกล้งตีหน้าเซ่อถามเจ้ารู้อยู่แก่ใจว่าชางฟู่ไปไหนเจ้ายังจะแกล้งเซ่อถามข้าอีกหรือข้ารู้ว่าเจ้าร่วมมือกับชางฟู่เรื่องพาคุณหนูลั่วหนีไปข้าไม่รู้อะไรทั้งนั้นนะชิงรีบปฏิเสธพลวันก้นของนางที่ร้าวระบมเพิ่งจะดีขึ้นคือโดนโบยซ้ำอีกเห็นทีครั้งนี้นางคงพิการข้าไม่กล่าวหาใครโดยปราศจากหลักฐานหลอกเจ้าหนุ่มข้าพบภาพวาดนี้ในห้องของชางฟู่และข้าก็รู้ว่าเป็นฝีมือเจ้าชิงรับภาพวาดมาเปิดดูก็กลืนน้ำลายลงคอเป็นภาพของชางฟู่กับคุณหนูลั่วขี่ม้าด้วยกันภาพนี้นางเป็นคนวาดเองกับมือซึ่งชางฟู่ได้ขอภาพนี้ไปจากนางแล้วก็นึกว่าเขาทำลายภาพวาดทิ้งไปแล้วแต่ชางฟู่ก็ไม่ได้ทำเช่นนั้นโชคดีที่ท่านพ่อบ้านเป็นคนมาพบเข้าหากเป็นคนอื่นมาพบนางคงได้ถูกท่านหยวนสอบสวนอีกเป็นแน่รูปพวกนี้ไม่มีใครเห็นมีแต่ข้าคนเดียวเท่านั้นที่ข้ามาหาเจ้าก็เพื่อจะถามว่าชางฟู่ไปไหนข้าไม่รู้จริงๆขอรับพี่ฟู่ไม่ได้บอกอะไรข้าไว้ชิงบอกไปตามตรงนางรู้แค่ว่าชางฟู่ตั้งใจพาคุณหนูลั่วหลบหนีแต่นางก็ไม่รู้ว่าพวกเขาทั้งคู่จะไปไหนกันเจ้ายอมรับแล้วสิว่ามีส่วนรู้เห็นกับเรื่องนี้ข้าไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นหญิงสาวอึดอัดใจที่จะพูดความจริงเพราะนางไม่อาจไว้ใจท่านพ่อบ้านได้ชิงเทียนหากเจ้ายังไม่พูดความจริงกับข้าจะนำรูปภาพที่เจ้าวาดนี้ไปให้นายท่านคราวนี้ล่ะก้นเจ้าได้ระบมกว่าเดิมแน่พอถูกขู่หญิงสาวก็หน้าซีดเผือดอย่าเชิญนะท่านพ่อบ้านข้าพูดแล้วก็ได้ว่ามาสิจริงอยู่ว่าข้าร่วมมือกับพี่ฟู่แต่ข้าไม่รู้จริงๆว่าพี่ฟู่พาคุณหนูหนีไปไหนพี่ฟู่เป็นคนขอร้องให้ข้านำจดหมายไปมอบให้คุณหนูเท่านั้นส่วนเรื่องอื่นๆข้าไม่รู้ไม่เห็นจริงๆสารภาพออกมาแล้วชิงก็น้ำตาคลอเบ้าจดหมายเขียนว่าอย่างไรบ้างข้าไม่รู้แค่คุณหนูอ่านจดหมายเสร็จก็หยุดร้องไห้แล้วคุณหนูก็ให้ข้าไปบอกพี่ฟู่ว่าดวงจันทราอยู่ในบ่อน้ำต่อจากนั้นข้าก็ไม่ได้สนใจอีกว่าพวกเขาคิดจะทำอะไรพ่อบ้านจงเป่าที่ตั้งใจฟังพยักหน้าน้อยๆเห็นสภาพชิงเทียในตอนนี้ก็นึกสงสารเจ้าเด็กหนุ่มคนนี้ดูบอบบางแล้วอิสตรีแต่ดีที่ว่าเด็กหนุ่มคนนี้ขยันขันแข็งและไม่เคยเกี่ยงงานให้ทำอะไรก็ทำแม้แต่ให้ยกกระโถนอึของท่านผู้เฒ่าไปทิ้งชิงเทียนก็ไม่เคยแสดงความรังเกียจยิ่งได้เห็นน้ำใจที่ชิงเทียนมีให้ชางฟู่เขาก็นึกเอ็นดูในน้ำใจของเด็กหนุ่มผู้นี้ไม่น้อยหากไม่ใช่เพราะเจ้าลูกชายไม่รักดีก่อเรื่องขึ้นมาเจ้าหนุ่มน้อยรายนี้คงไม่ถูกโบยจนนอนสมพิษไข้มาหลายวันยังไงเรื่องนี้ก็แพร่งพรายให้ใครรู้ไม่ได้อีกนอกจากชางฟู่อาจจะได้รับอันตรายแล้วเขาเองก็จะพลอยมีความผิดไปด้วยเจ้าไม่รู้จริงๆเหรอว่าชางฟู่พาคุณหนูหนีไปไหนชิงสายหน้าข้าไม่เคยยุ่งเรื่องส่วนตัวของพี่ฟู่เรื่องที่ท่านอยากรู้ข้าก็พูดไปหมดแล้วหากท่านไม่อยากให้พี่ฟู่เดือดร้อนก็เก็บความลับนี้ให้ดีๆเถิดข้าย่อมไม่ทำร้ายลูกของตัวเอง
แต่ข้าไม่ไว้ใจเจ้าพอพ่อบ้านจงเป่าเอ่ยออกมาเช่นนั้นชิงก็หน้าเหวอท่านพูดแบบนี้หมายความเช่นไรพ่อบ้านจงเป่ายิ้มมุมปากหมายความว่าเจ้าอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วสิหมายความว่าท่านหลอกถามข้าเหรอหญิงสาวคืนน้ำลายลงคอหน้าซีดเผือดนางเข้าใจว่าเรื่องนี้ไว้วางใจพ่อบ้านจงเป่าได้เพราะเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของชางฟู่สุดท้ายแล้วพ่อบ้านจงเป่าก็ทำให้นางผิดหวังจนได้เด็กโง่ข้าไม่ได้ใจร้ายกับเจ้าเช่นนั้นหรอกข้าจะหาที่อยู่ใหม่ให้เจ้าขืนเจ้ายังอยู่บ้านสกุลหยวนต่อไปสักวันก็ต้องมีคนรู้ว่าเจ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องของชางฟู่คราวนี้แหละเจ้าเดือดร้อนแน่ได้ยินท่านพ่อบ้านกล่าวเช่นนั้นชิงก็ถึงกับถอนหายใจออกมาเสียงดังข้านึกว่าท่านจะจับข้าส่งไปให้นายน้อยเสียอีกใครจะไปใจร้ายกับเจ้าเช่นนั้นข้าจะเอาเจ้าไปฝากไว้กับสหายของข้าก็แล้วกันที่นั่นกว้างใหญ่มีงานมากมายให้เจ้าทำเจ้าจะได้มีที่พักพิงท่านจะให้ข้าไปทำงานที่ไหนเหรอท่านพ่อบ้านชิงถามอย่างสนใจเพราะนางเองก็ไม่อยากอยู่ที่บ้านสกุลหยวนแล้วเพียงแต่นางยังไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนเท่านั้นก็ดีที่ได้พ่อบ้านจงเป่าไปธุระให้นางจะได้ไม่ต้องมาตกระกำลำบากอีกเดี๋ยวเจ้าก็รู้เองรีบเก็บเสื้อผ้าเถอะชิงทำตามที่ท่านพ่อบ้านจงเป่าบอกแต่โดยดีเพราะลึกๆแล้วนางก็ไม่อยากอยู่ที่บ้านสกุลหยวนที่ดินผืนนี้แม้เดิมจะเป็นของครอบครัวนางแต่ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปในตอนนี้ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับนางอีกแล้วอีกสิ่งหากนางอยู่ไปก็เห็นจะไม่ใช่เรื่องที่ดีหากวันใดท่านหยวนเกิดสงสัยในตัวนางขึ้นมาอีกคราวนี้เห็นที่จะซวยหนักกว่าเดิมเพราะมีข้าวของและเสื้อผ้าเพียงไม่กี่ชิ้นอึดใจเดียวชิงก็เก็บของเสร็จพร้อมที่จะออกเดินทางท่านพ่อบ้านจงเป่าที่ออกไปรับม้าให้กับท่านหยวนจึงพานางเดินทางข้ามเมืองไปในครั้งนี้ด้วยใช้เวลาเดินทางเพียงครึ่งวันก็ถึงจุดหมายปลายทางชิงที่เห็นกำแพงยาวเหยียดกินพื้นที่เกือบภูเขาทั้งลูกถึงก็ทำตาโตเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่นางไม่เคยเห็นบ้านของใครที่ใหญ่โตเท่านี้มาก่อนนี่เป็นบ้านของใครกันท่านพ่อบ้านเหตุใดถึงได้ใหญ่โตถึงเพียงนี้นอกจากกำแพงยาวเหยียดสุดสายตาแล้วนางเห็นบ้านถูกสร้างอยู่บนเขาเวลามองต้องเงยหน้าถึงจะเห็นหลังคาเจ้าเข้าไปทำงานที่นี่เดี๋ยวเจ้าก็รู้เองรีบตามเข้ามาเถอะว่าแล้วพ่อบ้านจงเป่าก็ใช้ประตูเล็กเพื่อเข้าไปข้างในชิงได้แต่เดินตามหลังไปเงียบๆถึงอย่างนั้นนางก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจกับสถานที่งดงามไม่ได้มองไปทางไหนก็มีแต่ต้นไม้เขียวขจีไปทุกหย่อมหญ้าแม้จะมีต้นไม้มากมายแต่ที่นี่ก็ดูเป็นระเบียบซ้ำยังดูลื่นลมยิ่งนักนางไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่นี่เป็นคฤหาสน์ของใครรู้แต่ว่ามันช่างใหญ่โตราวกับวังแล้วพ่อบ้านจงเป่าก็นำนางมาฝากให้ทำงานกับพ่อบ้านตรงคนผู้นี้ดูอายุไล่เลี่ยกับพ่อบ้านจงเป่าดูจากหน้าตาท่าทางและรอยยิ้มที่เป็นมิตรดูว่าคนผู้นี้ใจดีอยู่ไม่น้อยแค่เห็นพ่อบ้านจงเป่ามาเยือนก็ถึงกับสั่งให้เด็กยกน้ำชาและขนมมาต้อนรับไม่เจอตั้งนานนึกว่าเจ้าลืมสหายคนนี้เสียแล้วใครจะลืมพี่ตรงได้เล่าไม่เจอกันตั้งนานถ้าสบายดีหรือไม่ชิงได้แต่นั่งก้มหน้าไม่ได้สนใจเรื่องที่ทั้งสองพ่อบ้านคุยกันสักเท่าไหร่แต่นางกำลังให้ความสนใจกับสถานที่มากกว่าตรงบริเวณที่นางนั่งอยู่นั้นเป็นศาลาทาสีแดงสลักลวดลายงดงามตั้งอยู่บนหน้าผาสูงมองไปยังเบื้องล่างนั้นเป็นนาข้าวที่เขียวขจีและกำลังออกรวงไม่รู้ว่าใครคือเจ้าของคฤหาสน์หลังนี้แต่คนผู้นี้คงมีอำนาจและมีเงินมากโขที่ข้ามาหาพี่ตรงนอกจากจะมาเยี่ยมเยือนแล้วข้ายังพาสหายสนิทของลูกชายมาฝากให้ทำงานที่นี่ด้วยทำไมถึงไม่ให้ทำงานที่บ้านสกุลหยวนล่ะที่นั่นมีบ่าวรับใช้มากเกินจำเป็นแล้วอีกอย่างฐานะการเงินของบ้านสกุลหยวนเริ่มมีปัญหาไม่ช้าก็เร็วยังไงก็ต้องมีการลดจำนวนคนในบ้านเพราะสนิทกับพ่อบ้านตรงมานานหลาย10 ปีอีกทั้งยังเคารพรักกันเหมือนพี่น้องท้องเดียวกันจงเป่าจึงไม่คิดปิดบังเรื่องนี้ถ้าอย่างนั้นข้าจะรับคนของเจ้าไว้ก็แล้วกันว่าแต่เรื่องของคุณหนูเลื่อไปถึงไหนแล้วล่ะนายท่านยังส่งคนตามหาคุณหนูอยู่เลยพ่อบ้านจงเป่าเหนื่อยจากนั้นเขาก็ชวนคุยเรื่องอื่นส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องสัพเพเหระนี่คุยเย็นมากแล้วคืนนี้เจ้าก็พักที่นี่เลยสิเดี๋ยวข้าจะสั่งให้เด็กจัดเตรียมที่พักให้ไม่ต้องข้ายังมีธุระต้องไปทำให้นายท่านอีกยังไงข้าก็ขอบคุณพี่ตรงมากไว้โอกาสหน้าข้าจะแวะมาเยี่ยมท่านใหม่ได้สิขอให้เจ้าโชคดีชิงปล่อยให้ทั้งสองได้ร่ำลากันจากนั้นนางก็เดินเข้ามาหาพ่อบ้านจงเป่า
ขอบคุณท่านพ่อบ้านที่พาข้ามาที่นี่ข้าติดหนี้บุญคุณท่านแล้วเจ้าไม่ต้องขอบคุณข้าหรอกถือเสียว่าข้าตอบแทนที่เจ้าเก็บความลับของลูกชายของข้าเป็นอย่างดีก็แล้วกันอีกเรื่องอยู่ที่นี่ทำตัวดีๆอย่าให้ข้าเสียหน้าล่ะขอรับชิงรับปากแล้วคุกเข่าลงกับพื้นพร้อมคารวะท่านพ่อบ้านจงเป่าอีกครั้งขอบคุณท่านพ่อบ้านกล่าวคำอำลาเรียบร้อยแล้วชิงก็เช็ดน้ำตาออกไปพอท่านพ่อบ้านจงเป่ากลับไปนางก็ถูกพาตัวมายังที่พักซึ่งเป็นบ้านพักหลังเดี่ยวอยู่ไม่ไกลจากโรงครัวมากนักตอนนี้ท่านอ๋องน้อยและพระชายาไม่อยู่เจ้าพักที่นี่ไปก่อนเอาไว้ให้ท่านอ๋องกลับมาข้าจะรายงานท่านอ๋องว่าวังบุรพารับคนงานมาเพิ่มท่านพ่อบ้านตรงกล่าวด้วยน้ำเสียงเหนื่อยทว่าคำพูดนั้นกลับทำให้ชิงทำตาโตด้วยความตกใจอะไรนะจะตกใจอะไรกฎของที่วังบุรพาพาใครไปพาใครมาก็ต้องรายงานให้ท่านอ๋องรับทราบชิงกลืนน้ำลายลงคอนางไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าที่นี่คือวังบุรพานี่หมายความว่านางกลายมาเป็นบ่าวรับใช้ที่วังบุรพาของท่านอ๋องน้อยอ้ายเอี้ยนผงแล้วหรือนี่โอ้ยทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ทำไมนางไม่ถามถ่ายท่านพ่อบ้านจงเป่าให้ดีเสียก่อนท่านพ่อบ้านข้าน้อยขอถอนตัวตอนนี้ได้หรือไม่ข้ารับปากจงเป่าไว้แล้วเจ้าจะมาถอนตัวง่ายๆได้อย่างไรเจ้ามีเรื่องกังวลอะไรหรือเปล่าเห็นสีหน้าของเด็กหนุ่มที่เปลี่ยนเป็นหน้าซีดเผือดท่านพ่อบ้านตรงก็อดถามไม่ได้ข้าน้อยโง่เขาได้รับเรียนหนังสือเพียงน้อยนิดอีกอย่างข้าน้อยไม่รู้กฎระเบียบของวังข้าน้อยเกรงว่าหากทำอะไรผิดพลาดไปข้าน้อยอาจถูกประหารได้พ่อบ้านตรงหัวเราะกับความซื่อบื้อของหนุ่มน้อยหน้าใสท่านพ่อบ้านขำอะไรหรือหญิงสาวถามภาษาซื่อนางจริงจังกับเรื่องนี้แต่เขากลับเห็นเป็นเรื่องตลกเสียนี่ถึงที่นี่จะเป็นวังแต่กฎระเบียบของที่นี่ไม่เหมือนในวังหรอกวางใจเถอะเจ้าหนุ่มท่านอ๋องและพระชายาพระทัยดีมากขอแค่เจ้าทำงานของเจ้าอย่าให้ขาดตกบกพร่องไม่ลักเล็กขโมยน้อยเท่านี้เจ้าก็อยู่ที่นี่ได้อย่างสบายใจแล้วล่ะขอรับชิงได้แต่ตอบรับเสียงแผ่วหน้าจ่อยแม้ไม่อยากอยู่แต่นางก็ไม่มีที่ไปเอาเถอะวังบุรพาออกจะกว้างใหญ่ยังไงนางคงไม่เจอหน้าท่านอ๋องน้อยได้ง่ายๆหรือหากต้องเจอนางจะหาวิธีหลบหน้าเอาท่านอ๋องน้อยคงไม่สนใจอะไรนางหรอกนางก็แค่บ่าวรับใช้ผู้ต่ำต้อยเหตุผลที่นางไม่อยากพบหน้าเขามี2 ประการแรกนางทำให้เขาไม่ได้เข้าพิธีแต่งงานกับคุณหนูลั่วแม้เรื่องนี้จะไม่มีใครรู้ว่าเป็นฝีมือนางแต่คนทำผิดย่อมรู้อยู่แก่ใจแน่นอนว่านางรู้ว่าตัวเองมีความผิดแล้วเรื่องอะไรนางจะอยากอยู่ใกล้โจทย์ด้วยประการที่2นางพอใจที่จะอยู่ในคาบหนุ่มน้อยมากกว่าเพราะมันปลอดภัยหากได้พบหน้าท่านอ๋องน้อยตรงๆนางเกรงว่าเขาอาจจะจำนางได้ทีนี้ความลับที่นางพยายามปกปิดก็จะถูกเปิดเผยเรื่องที่นางเป็นผู้หญิงไม่ใช่เรื่องใหญ่โตเท่ากับความปลอดภัยนางไม่รู้ว่าหุ่ยเหนียงยังส่งคนตามหานางอยู่หรือเปล่ายังไงซะนางก็ปกปิดตัวตนต่อไปเพราะไม่ใช่แค่หุ่ยเหนียงที่ต้องการตัวนางแต่นางยังกลัวว่าฉ่วกั้วเต๋อผู้ที่สังหารครอบครัวนางจะเจอนางเข้าคราวนี้เห็นทีนางต้องหนีหาที่หลบซ่อนตัวใหม่นอกจากการหลบหนีคนทั้งสองนี้แล้วนางก็อยากมีชีวิตเรียบง่ายเหมือนคนปกติทั่วไปมันก็แค่นั้นจะว่าไปก็ดีเหมือนกันที่นางได้มาทำงานที่วังบุรพาแม้นางจะไม่อยากพบหน้าท่านอ๋องน้อยแต่ที่แห่งนี้จะปกป้องนางจากการไล่ล่าของคนจากหอบุพาสวรรค์และขุนนางถอยอย่างชั่วกั้วเต๋อได้อย่างแน่นอนผ่านไป1 เดือนการใช้ชีวิตที่วังบุรพาก็เริ่มเข้าที่เข้าทางชิงรู้ว่าคุณภาพของบ่าวรับใช้ที่วังบุรพานั้นดีกว่าที่บ้านสกุลหยวนมากนักนอกจากอาหารการกินและสถานที่พักที่ดีกว่านางยังได้รับเสื้อผ้าซึ่งเป็นเครื่องแบบของบ่าวรับใช้มาใส่แน่นอนว่าที่บ้านสกุลหยวนไม่มีสวัสดิการดีๆเช่นนี้แต่ชุดรับใช้ของวังบุรพานางไม่ชอบเอาเลยเป็นเสื้อผูกหน้าสีเขียวอ่อนตัวในเป็นผ้าดิบสีขาวสวมหมวกสีเดียวกับสีเสื้อและกางเกงขา3 ส่วนสีเขียวเข้มแม้จะไม่ชอบใจกับเสื้อผ้าชุดใหม่ที่ได้รับมอบหมายมาแต่นางก็ไม่อาจปฏิเสธได้ด้วยว่านางมีรูปร่างเล็กและบอบบางกว่าบ่าวรับใช้คนอื่นๆเวลาเอาเสื้อผ้าที่ได้รับมาสวมใส่จึงทำให้เสื้อผ้านั้นหลวมโค้งกว่าปกติดูไปเหมือนเด็กน้อยเอาเสื้อผ้าของผู้ใหญ่มาสวมใส่ไม่มีผิดแต่นางก็แก้ปัญหาด้วยการพับแขนเสื้อและขากางเกงขึ้นไปเพื่อที่ว่าเวลาทำงานจะได้ไม่เกะกะสัปดาห์แรกที่มาอยู่วังบุรพาท่านพ่อบ้านตรงได้ทำการอบรมบ่าวรับใช้ที่เพิ่งมาใหม่ทั้งหมดกฎระเบียบของวังบุรพาค่อนข้างเข้มงวดโดยจะมีการแบ่งระดับบ่าวรับใช้ออกเป็น3 ชั้น
ผู้ที่มาทำงานใหม่ยังไม่ถึง3 เดือนนั้นจะเป็นบ่าวรับใช้ชั้น3ส่วนใครที่อยู่นานเกิน6 เดือนจะเป็นบ่าวรับใช้ชั้น2และใครที่อยู่นานเกินกว่า2 ปีจะเป็นบ่าวรับใช้ชั้น1บ่าวรับใช้ทั้ง3ชั้นนั้นมีความรับผิดชอบและหน้าที่ที่ต่างกันแน่นอนว่าบ่าวรับใช้แต่ละชั้นรับผิดชอบพื้นที่ในการทำงานที่ถูกแบ่งไว้ชัดเจนบ่าวชั้น3อย่างนางไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเหยียบวังบุรพาอย่างมากก็ทำได้แค่ทำความสะอาดขั้นบันไดเท่านั้นส่วนบ่าวชั้น2ดูแลรอบบริเวณวังชั้นนอกและบ่าวชั้น3คอยติดตามรับใช้ผู้เป็นนายเหนือหัวครบ1 เดือนชิงก็ได้กลายเป็นบ่าวรับใช้ของวังบุรพาเต็มตัวอีกทั้งนางยังได้สหายคนใหม่นามจางเหวยคนผู้นี้อายุไล่เลี่ยกับนางได้คุยกันก็พูดคุยถูกคอนางจึงสนิทสนมกับเขากว่าบ่าวคนรับใช้คนอื่นๆซึ่งตอนเริ่มงานแรกๆนั้นนางได้งานหาบน้ำเหมือนบ่าวชายคนอื่นๆจางเหวยนั้นค่อนข้างแข็งแรงคนผู้นี้หาบน้ำได้ครั้งละมากๆซึ่งผิดกับนางลิบลับแค่หาบน้ำครั้งละ2 ถังก็แทบเอาชีวิตไม่รอดอาจเพราะนางเป็นผู้หญิงรูปร่างจึงบอบบางกว่าทุกคนอีกทั้งเรี่ยวแรงก็น้อยนิดหาบน้ำได้เพียง2 รอบนางก็หอบแฮกๆก้าวเดินต่อไปแทบไม่ไหวจนจางเหวยต้องยื่นมือเข้ามาช่วยหาบน้ำด้วยความทุลักทุเลได้2-3 วันเห็นท่าไม่ดีจางเหวยจึงไปรายงานท่านพ่อบ้านเพื่อขอเปลี่ยนงานให้กับนางซึ่งท่านพ่อบ้านตรงก็ใจดีมากนักเขาจึงเปลี่ยนนางไปเช็ดถูขั้นบันไดแทนนับว่าคนผู้นี้มีเมตตาเพราะนอกจากงานขัดบันไดให้สะอาดเอี่ยมแล้วนางก็ได้รับมอบหมายทำงานเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นให้อาหารไก่รดน้ำต้นผักเก็บฟืนและผ่าฟืนเท่านั้นชิงค่อนข้างมีความสุขกับชีวิตความเป็นอยู่เป็นอย่างมากเพราะนางไม่ต้องคอยระมัดระวังตัวว่าคนของหอบุภาสวรรค์จะตามมาจับตัวนางกลับไปหรือต้องคอยหวาดกลัวเจ้าขุนนางถอยนอกจากนี้ท่านอ๋องน้อยก็ไม่เคยมายุ่งวุ่นวายกับพวกบ่าวรับใช้ด้วยนางจึงวางใจในเรื่องของความปลอดภัยมากขึ้นวันนี้อีกเช่นกันหลังจากเสร็จงานเช็ดถูขั้นบันไดแล้วนางก็นั่งพักเหนื่อยพอแดดร่มในช่วงบ่ายนางก็เอาไม้ฟืนมาผ่าแต่นางไม่มีทักษะในการผ่าฟืนเอาเสียเลยถึงขนาดที่ว่าคนที่อยู่ใกล้ต้องพากันวิ่งหนีเพราะเกรงว่าไม้ฟืนจะกระเด็นไปโดนหัวก็ดีที่ทุกคนพากันหนีหมดจะได้ไม่มีใครมารบกวนสมาธินางระหว่างผ่าฟืนเพลินๆชิงก็ได้ยินเสียงพูดคุยของท่านพ่อบ้านนางไม่ได้หันไปมองด้วยซ้ำเพราะกำลังตั้งใจผ่าฟืนแต่หูก็ได้ยินแว่วๆของใครอีกคนอีกไม่เท่าไหร่ก็ถึงฤดูเก็บเกี่ยวตอนนี้ข้าวกำลังออกรวงสวยเหมาะกับการวาดรูปเป็นอย่างยิ่งขอรับคำว่าวาดรูปทำเอาชิงถึงกับหูผึ่งเพราะนางชื่นชอบเรื่องนี้มากนักด้วยเหตุนี้นางจึงเผลอลงน้ำหนักกับท่อนฟืนหนักกว่าเก่าผลก็คือท่อนฟืนที่แยกออกจากกันได้ก็กระเด็นลอยละลิ้วไปในอากาศก่อนที่ท่อนฟืนจะตกใส่ใครนั้นองครักษ์ฟงเทียนก็ได้ใช้หมัดชกท่อนฟืนนั้นออกไปอย่างรวดเร็วแม้เศษฟืนจะกระเด็นออกไปทว่ามันก็แยกออกเป็น2 ชิ้นชิ้นแรกตกสู่พื้นทว่าอีกชิ้นกลับตกใส่ศีรษะของใครบางคนที่เดินเคียงคู่มากับท่านพ่อบ้านตรงชิงเห็นภาพนั้นเต็ม2 ตานางถึงกับตาเหลือกเมื่อเห็นว่าท่อนฟืนตกใส่ใครซวยแล้วอุทานออกมาได้แค่นั้นหญิงสาวก็ตั้งใจชิ่งหนีแต่ก็ช้าไปเพราะท่านพ่อบ้านตรงเห็นนางเข้าก่อนจะไปไหนเจ้าผ่าฟืนยังไงถึงได้ทำร้ายท่านอ๋องน้อยได้คนถูกดุรีบคุกเข่าลงแล้วก้มหน้ามุดพ่อบ้านตรงตั้งคำถามเหมือนนางเป็นฆาตกรฆ่าคนตายอย่างนั้นแหละเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นอุบัติเหตุนางไม่ได้ตั้งใจใครอยากจะหาเรื่องให้ตัวเองถูกลงโทษกันเล่าท่านอ๋องน้อยข้าอบรมสั่งสอนบ่าวรับใช้ไม่ดีข้าน้อยขอรับโทษตรงนี้เองท่านไม่ได้ทำจะให้ข้าสั่งลงโทษท่านได้อย่างไรเอี้ยนถงเอามือนวดบริเวณหน้าผากที่ถูกท่อนฟืนตกใส่แม้เลือดจะไม่ออกแต่แรงกระแทกนั้นก็ทำให้เขาหัวโนได้เช่นกันเจ้าของดวงตาคมตวัดไปมองผู้ก่อเหตุแล้วเขาก็เดินเข้ามาหาเขาพบว่าผู้ที่ทำท่อนฟืนลอยมาโดนหัวเขานั้นเป็นบ่าวชายรูปร่างบอบบางกำลังนั่งคุกเข่าซ้ำยังหมอบต่ำอยู่บนพื้นเอาแต่ก้มหน้ามุดอย่างรู้แก่โทษเป็นฝีมือเจ้าหรือไม่เพียงเอ่ยถามท่านอ๋องน้อยยังโยนท่อนฟืนไปยังผู้ก่อเหตุข้าน้อยสมควรตายท่านอ๋องน้อยโปรดเมตตาข้าน้อยด้วยเอี้ยนถงนิ้วหน้าเพราะเขารู้สึกคุ้นหูกับน้ำเสียงของคนผู้นี้นักซ้ำรูปร่างของคนผู้นี้ก็ใกล้เคียงกับเจ้าขอทานน้อยที่เคยช่วยชีวิตเขาไว้เจ้าเงยหน้าขึ้นสิสวยแล้วชิงทำหน้าแหย่เพราะนางไม่อยากเจอหน้าคนผู้นี้แม้แต่น้อย
ดังนั้นนางจึงเอาแต่นิ่งไม่แม้แต่จะขยับตัวพ่อบ้านตรงที่เห็นความดื้อของชิงเทียนจึงออกหน้าแทนไม่ได้ยินที่ท่านอ๋องน้อยบอกหรือคนที่เอาแต่ก้มหน้างุดพยักหน้าด้วยกลัวว่าท่านอ๋องน้อยจะจำนางได้หากเขาจำนางได้ความลับของนางต้องแตกแน่นอนแต่หากนางยังเอาแต่ดื้อดึงคงไม่ใช่เรื่องดีแน่ดังนั้นชิงจึงจำต้องเงยหน้าขึ้นตามคำสั่งของผู้เป็นนายเหนือหัวเอี้ยนถงหลุบตามองบ่าวรับใช้อย่างพิจารณาแวบแรกที่เห็นดวงตาผู้สวยและใบหน้ามอมแมมเขาก็จำนางได้ทันทีคำถามก็คือเจ้าขอทานน้อยมาอยู่ที่วังบุรพาได้อย่างไรแต่นั่นก็ไม่สำคัญว่านางได้กลายเป็นคนของเขาแล้วนางคิดจะทำอะไรถึงได้ปลอมตัวเป็นผู้ชายแต่หากเผยให้นางรู้ว่าเขาจำนางได้มันก็หมดสนุกแล้วสิเจ้าชื่อแท้อะไรข้าน้อยไร้แท้นามชิงเทียนขอรับชิงเทียนดัดเสียงให้ห้วนห้าวโดยไม่มองหน้าผู้ถามอีกในใจก็ได้แต่ภาวนากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้เขาอย่าจำนางได้เลยเพิ่งมาทำงานที่นี่เหรอขอรับท่านอ๋องน้อยคนผู้นี้เพิ่งมาใหม่ยังต้องอบรมมารยาทอีกเยอะเรื่องนี้ข้าจะจัดการลงโทษเขาเองพ่อบ้านตรงเอ่ยขึ้นอีกไม่ต้องข้าจัดการเองเดี๋ยวเจ้าไปทำแผลให้ข้าด้วยกล่าวแค่นั้นท่านอ๋องน้อยก็เดินจากไปพร้อมกับองครักษ์คนสนิทซึ่งคำสั่งนั้นไม่เพียงทำให้ชิงชะงักงันแม้แต่พ่อบ้านตรงก็พลอยนิ้วหน้ากับคำสั่งนี้ด้วยชิงเทียนเป็นเพียงบ่าวรับใช้ชั้น3หากจะรับใช้ท่านอ๋องน้อยได้ต้องเลื่อนขั้นเป็นบ่าวรับใช้ชั้น1ก่อนแม้อยากจะทักท้วงให้เป็นไปตามกฎระเบียบแต่ท่านอ๋องน้อยกับองครักษ์ฟงเทียนก็พากันไปยังจุดชมวิวเรียบร้อยแล้วท่านพ่อบ้านข้าควรทำยังไงดีข้ากลัวจะทำผิดพลาดและท่านอ๋องน้อยจะลงโทษข้าอีกชิงกล่าวหน้าตาตื่นนางไม่ได้อยากอยู่ใกล้เขาไม่อยากที่จะเฉียดใกล้ด้วยซ้ำนางพยายามหลบหน้าเขามาตลอดแต่วันร้ายคืนซวยท่านอ๋องน้อยกลับเดินมาหานางเสียเองซ้ำนางยังก่อเหตุทำท่อนฟืนตกใส่ท่านอ๋องน้อยอีกช่างเป็นความซวยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆหากท่านอ๋องน้อยจะสั่งลงโทษเจ้าคงทำไปนานแล้วเจ้าไปล้างมือล้างไม้ล้างหน้าล้างตาให้สะอาดแล้วรีบไปทำแผลให้ท่านอ๋องน้อยเถอะขอรับเพราะไม่มีทางหลีกเลี่ยงจริงจำต้องทำตามอย่างไม่มีทางเลือกขอบคุณทุกท่านนะครับที่ตามฟังจนจบขอความกรุณาอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์อะไรบางอย่างเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินและผู้แต่งด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ